คนเรามักจะอวดสิ่งที่ภูมิใจลงโซเชียล บางคนอวดบ้าน บางคนอวดรถ บางคนอวดงาน บางคนอวดแฟน บางคนอวดลูกที่น่ารัก ส่วนเราสิ่งเดียวที่เราจะอวดและรู้สึกภูมิใจก็คือ แมว ภูมิใจมาก ภูมิใจจริงๆ ภูมิใจที่กูสามารถเลี้ยงแมวให้พีขนาดนี้ทั้งๆที่ตัวเองก็ยังจะเอาไม่รอด ขอบคุณในการเลี้ยงดูทั้งที่จนนะอีแก่ ทุกคนดูลูกแล้วสิตัวหนึ่งก็คือด้วงขนสั้นอีก2ตัวก็คือด้วงขนยาวตุปุทุก